หลับตาหลับตา너가 잘못했네 그러면. 너가 내 플레이 했었어야지. 나는 믿어. 할게요. 나는 와플입니다. 나는 와플입니다. 오! 나이스. Just one time. Second time cannot. ค่ะก็เราจะมีชื่อเล่นค่ะอันนี้ชื่อเล่นว่าปอปอค่ะ อันนี้ชื่อว่าบาสครับ 아, บาสเกตบอล 아, 바스포포. 오늘 이렇게 왔지만 원래는 우리가 리뷰자들 하면 이긴 경기를 리뷰를 많이 했었거든요. 근데 이제 오늘 또 태국 대차폴 포포 바스 선수는 이제 진 경기를 리뷰를 해줬으면 좋겠다고 하는데 좀 어떻게 생각을 하고 있는지. ค่ะก็จะได้ดูว่าตัวเองมีข้อเสียอะไรแล้วก็ดูหลายๆอย่างอะค่ะก็ว่าใครมีอะไรตรงไหนที่ดีตรงไหนไม่ดี 스탈린 오픈 결승전에서 또 졌는데 또 마음이 어땠는지. ครับก็แมตช์นั้นเป็นแมตช์ที่คิดว่าสูสีแมตช์หนึ่งแล้วเราก็เป็นแมตช์ที่เราเกือบชนะด้วยเพราะเราขึ้นแมตช์พอยต์ก่อนด้วยแต่สุดท้ายเราก็ด้วยความผมว่าความเหนียวของฝั่งตรงข้ามครับที่ทำให้เขากลับมาชนะเราได้ 맞아요. 저도 이 친구들이 이길 줄 알았어요. ค่ะ I hope so. 네, 경기 한번 봐볼까요? 아니 경기 보면서 이제 본인들이 뭐 이렇게 편안하게 얘기하면 좋을 것 같다거든요. 파트너랑 싸우는 정도는 아니었는데 보겠습니다. 평소에 김홍노 정나는 어떻게 생각해요? ก็โดยส่วนตัวแล้วเขาก็เล่นดีอยู่แล้วแล้วก็มีเกมรับที่เหนียวค่ะแล้วก็เนื่องจากเขาเพิ่งจับคู่กันปีนี้ก็ยังแบบก็พยายามศึกษาเขาให้มากที่สุด 맞아요. 새롭게 나오고 있어가지고. 오. 바스.ผู้หญิงเขาก็รับดีด้วยแหละค่ะเพราะว่าเขาเล่นหญิงคู่ด้วยเกาหลีก็รับดีเป็นทุกคนปะทำไมนักกีฬาเกาหลีถึงรับดีอะคะ 뭐 팀도 잘 갔겠지만 선수들은 뭐지? 왜 그럴까? 이용대 퀴즈여서? 네? 아니 뭐 그만큼 훈련도 하고 네, 그런 뭔가 이렇게 정신 상태를 이제 보고 배우는 거. 이 친구들 되게 잘 봤잖아요. 너무 좋아. ว่าจริงๆเกมแรกที่ผมอาจจะชนะขาดเพราะว่าเหมือนกับว่าเป็นลมด้วย เป็น สนามที่ไทยมันจะมีลมฝั่งหนึ่ง ตามกับ ฝั่งห ตา นึ่งตามกับฝั่งหนึ่งตามเซตแรกเราอยู่ฝั่งตามลมก่อนก็เลยบุกแรงขึ้นเพิ่มความแรง 경기를 보면 한국 선수들이 좀 밀리는 จ 것 ริงๆเกม 같아요. นี้ได้บุกทั้งทางเลย 근데 ผมว่าจริงๆเกมแรกที่ผมอาจจะชนะขาดเพราะว่าเหมือนกับว่าเป็นลมด้วย เป็น สนามที่ไทยมันจะมีลมฝั่งหนึ่ง ตามกับตา ฝั่งหนึ่งตามกับฝั่งหนึ่งตามเซตแรกเราอยู่ฝั่งตามลมก่อนก็เลยบุกแรงขึ้นเพิ่มความแรงแต่ว่าสนามที่ไทยปีนี้แรงมากกว่าที่ผ่าน
แล้วช่วงหลังๆแข่งที่ไทย3 ครั้งก็คือจัดคนละที่หมดเลยค่ะ3 สนามเลยค่ะไม่ได้จัดที่เดิม ก็อย่างที่บอกค่ะเซตแรกเราได้เป็นฝ่ายบุกเยอะกว่า ใช่แล้วฝั่งตามมุมด้วยก็เลยได้เปรียบกว่า 이거 빡빡이니까 팀이에요. 그래요? 선수 대체했어. มีคำถามหนึ่งค่ะเขาบอกว่าเขาสนิทกับโค้ชใช่ไหมคะอ่ะเขาเคยตีแข่งกันไหม 아마 했을걸요? 근데 너무 차이가 많이 났어 나이 차가. 나이가 몇 살이지? 좀 나이가 많지 않나? 40กว่า 46 맞아 나랑 차이가 많이 나니까 네. 한 번 한 번 정도 붙었어. แต่ผมก็ต่างกับเขาเยอะผมเคยแข่งกับเขาต้อง2 ครั้งนะครับ แต่นี่อายุใกล้กันนะแต่แข่งกันครั้งเดียว 아이 왜 그래? 아유 우리 샵시리가 또 한국 문화를 잘하는. 샵시리 선수가 폭풍 선수가 그러니까 남자가 뒤에를 많이 맞고 여자가 앞에 있는데 이 친구들은 로테이션을 많이 한단 말이에요. 그런 이유가 있는지 서로 맞춰서 하는 건지 아니면 뭐 자연스럽게 흘러나가는 건지. มันก็เป็นเหมือนว่าเราฝึกซ้อมเรื่องทีมเวิร์คของเรามาเป็นแบบไหน แล้วก็พยายามช่วยกันให้ได้มากที่สุด แต่ถ้าให้ดีก็โอเคผู้หญิงอยู่หน้าดีกว่าอยู่แล้วค่ะ 그렇구나. 그럼 저쪽이 별로 코트가 안 좋았던 건가? อ๋อ มีลมแรง 되게 어려웠구나. เกมนี้เราเริ่มเป็นฝ่ายรับเยอะแล้วเพราะว่าที่บอกสนามพอเราอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมครับลูกมันจะช้าลงกว่าเดิมแล้วทีนี้พอเราเป็นฝ่ายบุกเข้าไปทีนี้มันจะรับได้เยอะขึ้นแล้วทีนี้เขาจะเป็นฝ่ายบุกกลับเยอะนะครับเกมนี้ 코트가 이쪽이 별로 안 좋았었구나.ก็ถ้าเป็นฝ่ายรับคนตอนนี้อยู่ฝั่งต้านลมเลยค่ะ แล้วพอรับมันก็จะรับไม่ค่อยถึงหลัง 맞아 그런 거. ตั้งใจ ลักกี้ 너네도 잘 받았네. 나 태국 오프 때도 저런 사람도 있었는데. จะเป็นประจำเวลาแข่งที่ไทยก็จะมีเขาจะมาเชียร์ โอ้ พอเล่นเกม3ก็แบบ50-50ค่ะไม่รู้ว่าใครจะชนะใครจะแพ้ แล้วก็ผมรู้สึกว่าเหมือนพอเริ่มเกม3แล้วอย่างเงี้ยเหมือนผมว่าการใช้แรงอ่ะผมรู้สึกว่าฝั่งผมใช้แรงเยอะกว่าฝั่งตรงข้ามพอสมควรเพราะว่าผมพยายามหาจังหวะบุกอยู่ตลอดเวลาฝั่งตรงข้ามเป็นฝ่ายรับเยอะอย่างเงี้ยพอมาเกม3แล้วเหมือนเราจะพลังเราจะเริ่มลดน้อยลงกว่าผมว่าถ้าย้อนกลับไปตอนนั้นผมว่าผมก็รู้สึกเหนื่อยแต่ว่ามันแข่งในบ้านด้วยแล้วก็มันเป็นรอบชิงด้วยแล้วอะไรหลายๆอย่างมันทำให้แบบต้องฮึดสู้ต้องอดทนกับมันให้ได้ 전혀 안 지친 것 같은데? เหนื่อยครับนี่ผมดูหน้าตัวเองก็เหนื่อยครับ เว้ยเราอยู่ฝั่งพอเกม3เรามาฝั่งนี้มันเป็นฝั่งตามลมไงค่ะก็เลยต้องบุกพยายามบุกให้ได้แต้มให้มากที่สุด 많이 이기고 있었구나. 야, 그치? 자. 잘못 친 것 같지? ตอนนี้โต
กี่พลาดแล้วใช่ไหม ลูกเมื่อกี้ผิดไปเยอะผิดพลาดเยอะ 누구 잘못이야? 샵실이 잘못이야? 이 친구 잘못이야? แล้วตอนนั้นนะครับใครผิดพลาดนะครับ ผมเองผม 그치, 샵실이가 뒤로 나왔었어야 되는 거 아니야? เดี๋ยวย้อนกลับไปหน่อยย้อนกลับไปหน่อยนั่นเอาใหม่ 그치, 샵실이가 안 나왔네. 아, 이렇게 하면은 남자가 올린다? 네, 이 친구가 저기 숙여 있잖아요. 원래 나왔었어야지. ไหนดูสิ 그치, 히야. 그치. 아. 아, 아. 짧아서 안 나왔대. 너가 잘못했네 그러면. ซิงเกิลนาว รูปมาสั้น 너가 네트플레이 했었어야지. ครับจริงๆก็มันเขาอาจจะถอยไม่ทันก็ต้องช่วยกันกลับไปก่อน 아, 그랬어요? 분열 시키려고 했는데 안 되네. 하나 잡혔는데. 아. 그러니까 ก็มีเรียกกันอ่ะเวลาตีอยู่แล้ว ก็มีเรียกชื่อกันว่าใครจะตีใครอะไรอย่างเงี้ยมี 아, 포포. พี่ป้อ 피포? พี่ป้อ 아, พี่ 피포. ซิสเตอร์ older sister older sister 야 같은 건가? 야 누나. 야 누나는 나도 호칭전 할 때 누나라고 부르고 동생이 야라고 부르거든. อ่า 그치 여자는 나한테 오빠. 누가 나이가 많아 근데? ให้ถ่าย 어? 맞춰보라고? 아 지금 봤어 내가. 이 친구가 더 많구나. 샵지가 더 많아. 아, 맞아 여자가 더 나이가 많아야 돼. 그래 남자가 순해지지. 누나가 하라는 대로 해야 돼. คำแนะนำคำแนะน วิ่งครับ ำวิ่ง 지고 있었네. ตอนนี้กลับแล้ว 어. 다시 역전 하나 보구나. เราก็ได้บุกเยอะอยู่นะคะแต่เขาก็รับดีค่ะรับแน่น บุกหมายถึงตบอะค่ะใช่ attack โอ้ 이거는 내 생각인데 봐봐요. 여기까지 너무 잘했는데 남자애가 여기서 대각으로 치는 것보다는 직선에다 쳐주는 게 더 좋았을 것 같다고. 여기다만 쳐놨었으면 อ๋อ 되는데. ตั้งตรงก็น่าจะดี ตรงนี้ว่าง ตอนนั้นคิดอะไรไม่ทันครับตอนนั้นเห็นว่าตรงนั้นมัน ว่าง ว่างอยู่ว่าตอนนั้นมันมองไม่เห็น 그렇지 나는 혼합복싱 할 때 친 사람한테 드라이브를 치는 게 포인트가 더 잘 나는 편이라서 저는 그렇게 생각하고 계속 했을 것 같아요. อ๋อแต่ผู้หญิงเขาโฟร์แฮนด์ตั้งไว้อยู่เนี่ยถ้าดู ถ้าผู้หญิงเขาตั้งโฟร์แฮนด์ไว้อยู่ปะ 그래서 들고 있어가지고 아마 손도 네, 쳤을 것 같아요. 아니야 직선에다 쳤었어야 됐어. 나는 믿어. ดีเจเองครับเรื่องนี้ ใช่ แล้วก็ด้วยผมด้วยแหละผมพอเขาออกไปพี่ป้อออกไปเปลี่ยนไม้ผมตีไปเข้ามือเขาด้วย ไม่ได้ตีไปที่ว่าง 어, 그렇구나. 아 그치 여기 컨트롤 여기다 해놨어야 네, 되는데. 아니 아까 시상식 보니까 상대팀 그 트로피를 들라고 했는데 그거를 이제 한국 그 우리 팬분들이 보고 너무 배려심 깊다 성격이 너무 좋다 당 달았다고. มันไม่รู้ว่ามันเป็นถ้วยพระราชทานรู้จักไหมคะ มันเป็นถ้วยที่เป็นของพระเจ้าอยู่หัวคิงเขาไม่ควรที่จะเอาไว้ตรงพื้นควรเอาไว้ตอนนี้ก็ไม่ได้มีคำถามมาเป็นคำชื่นชมแล้วกันครับผมเคยดูเขาตีมาเยอะเหมือนกันสไตล์การเล่นของลียงแดงเนี่ยครับก็ส่วนหนึ่งที่ผมจะเอานำมาใช้นะตอนนี้ก็คือเกมรับของลียงแดงรับลูกแล้วก็กลับมาบุกอะไรเงี้ยเป็นเกมที่ผมพยายามนำข้อดีของเขามาใช้ 부끄럽다. 그래. 부끄러워. 그런 의미에서 우리 리서치를 하고 있어요. 리서치? 뭐? 회가 태회가 อ๋อ 뭐야? 아 베스트 파트너. 야 역시 이분 누구세요? I don't know 모르는 사람이야. หลับตา 눈을 감아주시면
알려줘야 된다. คิดนิ่งคิดนิ่งเอาไปติด แล้วมีจุงแจซุง 이거 조명 เพราะว่าที่ผมเลือกเพราะว่าตอนที่ผมตอนก่อนหน้านั้นผมยังตีชายเดี่ยวอยู่ แล้วก็ตอนนั้นเพิ่งเป็นช่วงที่เปลี่ยนมาตีชายคู่ แล้วก็ดูคู่เรียมแดกับจุงแจซุงเนี่ยบ่อยมากก็เลยชอบคุณแล้วก็เป็นช่วงที่เริ่มเปลี่ยนจากชายเดี่ยวมาชายคู่ แล้วก็เริ่มดูเรียมแดกับจุงแจซุง อันนี้ชื่ออะไรนะคะลืม ลีเห็นไหมลีโฮจองอะไรเพราะว่าที่ชอบเพราะว่าตอนนั้นที่ดูแล้วเขาคุมลูกคุมเกมได้ดีมากค่ะก็คือเหมือนผู้หญิงสูงกว่าด้วย แล้วผู้ชายสามารถคุมแล้วให้ผู้หญิงเล่นง่าย 제어하면서 저를 여기 있게 해준 두 사람이에요. แล้วถ้าถามกับถ้าลุงแม่เขาจะให้เลือกระหว่างสองวันนี้เขาจะเลือกติดสติ๊กเกอร์อันไหน ไม่นะ 하나야 두 개야. 나 두 개 붙일 수 있어? 하나. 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 너는 정해져 있진 않아. เริ่มเลยนะครับ 내 인생을 바꿔준 사람이 있는 거야. 장난하나. 그렇지. 여기 있네. มิกแน่นอน 그래도 물론. เพราะว่า โกงไม่เร็ว โกงไม่ได้ 금메달은 안 돼. 금메달은 안 돼. เรียนทอง แลนทอง เรียนทองใช่ไหมครับก็ ผมก็หวังว่าสักวันนี้จะได้แบบเขา ให้เรียนทองแล้วก็ช่วยเปลี่ยนชีวิต 그렇지. 내 인생을 ไม่ต้อง 바꿨으니까. ไปทหารใช่ไหมครับ 그치. 맞아. 국면대 시켜줬는데. 태국도 또 태국도 있잖아. 국가가 있는데 ตอนนี้ผมก็เป็นทหารอยู่ครับเป็นของทหารเรือครับก็ผ่านการฝึกมาหมดแล้วครับ ฝึกกี่เดือน ฝึกอย่างเดียว ฝึก1 เดือน แต่ว่าผมจะเป็นฝึกเสร็จก็ยังเป็นทหารเรือไปตลอดชีวิตครับ 예전에 나 영상 봤는데 이렇게 이쪽 아니면 이쪽 뽑아가지고 가는 건 뭐야? ไม่ได้อยากเป็นทหารแต่ว่าต้องไปสุ่มว่าถ้าเกิดว่าได้ใบดำจะไม่ต้องก็คือผ่านทหารไปเลย แต่ถ้าเกิดใบแดงต้องไปเป็นทหาร แต่สำหรับผมเลือกใบแดงเลยผมไม่ได้ไปจับผมเลือกเป็นทหารเลย ที่ไม่อยากเป็นก็ต้องไปสุ่มครับไปสุ่มว่าจะถ้าเป็นใบเหลืองก็คือรอดก็คือผ่านการทหารเลย แต่ถ้าใบแดงก็จะต้องเป็นทหาร2 ปีครับ 제가 먼저 할게요. 따라하면 되겠다. 오케이. 나는 나는 와플입니다. 입니다. 아. 이제 한 번 해볼까? 나는 와플입니다. 나는 와플입니다. 오. That's one time second time cannot 마무리로 뭔데? 그 태국어로 나는 와플입니다를 알려줄 거예요, 여러분. 아 태국어로 아 오케이 해보자 เอาคนโง่ด้วยเหรอเอาคนบ้าอย่างเดียวได้ไหม คน คะ บ้าดีกว่า คน ถ้า บ้า คน ดีก โง่ ว่า มันจะดูแรงไป ดูแรง ถ้าคนบ้ามันจะดูสนุกมากครับ ฉันเป็น ช่างเป็น ฉันอ่ะ ฉัน is I ฉัน ฉัน ฉันอย่าฉัน เป็น 뺀 ค คน นบ้า 참빼 홍바 คนคน เค 내가 틀렸어. คน 콘. 아, 참빼 콘. บ้า 콘바. อ่า yes 샴페 콘바. 아, 예스, 예스. 쉽네. 힘내. 시작하자. 오케이. 샴페 콘바. อ่า 샴페 콘바. 하나, 둘, 샴페 콘바. 아 이거 너무 중국어 같았나? 아니야? ที่ต้องอธิบายเขาใช่ไหม 나는 바보입니다. 뭐? ที่เชียว 진짜로? 나 이렇게까지 야 이걸 속아 내가? 이걸 속아? 오늘 이렇게 나와줘서 고마운데 오늘 나와서 어땠습니까? 확실히? ค่ะก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้เจอแล้วก็ขอบคุณที่เชิญชวนเรามาถ่ายอันนี้ ก็ผมรู้สึกตื่นเต้นมากๆเพราะนี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่เรามานั่งวิเคราะห์เกมของคู่แข่งขันครับแล้วก็มาได้พบเรียงแดก็เป็นครั้งแรก ก็ขอบคุณที่เชิญเรามาด้วยเหมือนกัน 그럼 하나 더 하고 갈래 너네? 어떻게 생각해? เราจะถ่ายอีกครั้งหนึง 했어. 무슨 말인지 모르고 하는 거
네, 오늘 나와줘서 감사합니다. ขอบคุณค่ะ 사와디캅. 감사합니다. 홈밥. คนบ้า 콤바가 바보였어? ฉันเป็นคนบ้า